ถึงแม้จะมีความสงสัยอยู่ในใจ แต่เธอก็เลือกที่จะปิดตาและเดินหน้าต่อไปสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Talk Taxi เล่าซีรีส์ตอนนี้คอยวะยามิเดินทางมาถึงตอนที่ 4 กันแล้วเรื่องราวกำลังเข้มข้นเชิญรับชมกันได้เลยเด็กชายคนหนึ่งวิ่งไปอย่างเร่งรีบร้องเรียกหาใครบางคนใจเต้นแรงตลอดทางจนกระทั่งเขามาหยุดที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งตรงนั้นเองเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกระโดดเก็บกลีบดอกซากุระที่ร่วงหล่นพร้อมรอยยิ้มสดใสเต็มใบหน้าเมื่อเธอเห็นว่าเขากำลังร้องไห้เธอก็รีบวิ่งมาหาเขาแล้วบอกให้เขายื่นมือออกมาก่อนจะมอบกลีบดอกซากุระให้เขา3 กลีบเด็กผู้หญิงบอกกับเขาอย่างอบอุ่นว่าถ้าเก็บสิ่งนี้ไว้เรื่องดีๆกำลังรออยู่แน่นอนในห้องฮิโรกิกำลังนอนอ่านเอกสารอยู่บนโซฟาส่วนมาโกโตะเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็วิ่งออกมาพร้อมกระโดดกอดเขาแน่นทันทีทั้งคู่กลิ้งตกจากโซฟาด้วยกันก่อนที่จะหัวเราะและหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มทั้งคู่เล่นกันไปมาอย่างเป็นธรรมชาติและสนุกกับช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมาโกโตะเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาก่อนเธอถามฮิโรกิว่าในฐานะฟรีแลนซ์เขามีช่วงพักบ้างหรือเปล่าซึ่งเขาก็ตอบสั้นๆว่ามันแล้วแต่จังหวะของงานพอได้ฟังแบบนั้นเธอเลยถือโอกาสชวนเขาไปเที่ยวบอกว่าเธอมีวันลาพักร้อนสะสมอยู่เยอะฮิโรกิพยักหน้าตอบตกลงทันทีโดยไม่คิดนานมาโกโตะถามต่ออย่างตื่นเต้นว่าจะไปไหนดีทะเลภูเขาป่าหรือแม้แต่บนท้องฟ้าคำถามที่ฟังดูเหมือนเล่นต่อคำทำให้ฮิโรกิหลุดหัวเราะส่วนมาโกโตะเองก็หัวเราะตามก่อนจะยอมรับตรงๆว่าจริงๆแล้วเธอแทบไม่ได้ไปไหนเลยชีวิตมีแค่ทำงานนอนแล้วก็ตื่นมาทำงานต่อเขายิ้มพร้อมพูดว่ามาโกโตะนี่ช่างเป็นคนบ้างานจริงๆเธอยิ้มตอบกลับอย่างดีใจบอกว่าดีใจมากที่ตอนนี้เขาได้เข้ามาเปิดโลกส่วนตัวของเธอแล้วมาโกโตะถามต่อด้วยรอยยิ้มว่าหรือจะไปสวนสนุกพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือท้องฟ้าจำลองดีฮิโรกิรีบตอบกลับทันทีว่านั่นมันเป็นเดทของเด็กมัธยมมากกว่าคำพูดนั้นทำให้มาโกโตะชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะย้อนถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นผู้ใหญ่ควรไปเที่ยวที่ไหนกันไม่นานนักมาโกโตะเดินถือชามาให้เขาแต่เกือบจะสะดุดล้มเพราะไปชนเข้ากับกล่องขนมที่ทางบ้านส่งมาให้ฮิโรกิรีบยกกล่องนั้นขึ้นมาวางบนโต๊ะและพลันเห็นรูปถ่ายที่อยู่ด้านในมาโกโตะเล่าว่ารูปถ่ายนั้นคือภาพครอบครัวของเธอถ่ายกันในช่วงปีใหม่ที่ศาลเจ้าใกล้บ้านศาลเจ้าที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงมากก่อนที่เธอจะพูดชวนฮิโรกิไปเที่ยวบ้านเกิดแต่ก็รีบปฏิเสธทันควันว่าไม่ได้หมายถึงการพาไปพบครอบครัวหรือแนะนำใครอย่างเป็นทางการขนาดนั้นทว่าฮิโรกิกลับตอบตกลงทันทีทำให้มาโกโตะยิ้มออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัวและปิดท้ายด้วยการบอกว่าถ้าเคสนี้จบลงเมื่อไหร่จะไปด้วยกันและถือว่าเป็นสัญญาที่ให้กันไว้แล้วที่บริษัทมาโกโตะยืนดูคลิปชายปริศนาในโทรศัพท์ด้วยสีหน้าครุ่นคิดจังหวะนั้นเองมิฮาชิเดินเข้ามาพอดีเขาบอกว่าได้ดูข่าวที่เธอวิเคราะห์เรื่องเหตุการณ์ฆาตกรรมที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วเขาถามขึ้นว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมหรือเปล่ามาโกโตะรีบกดปิดหน้าจอทันทีก่อนตอบว่าเธอเองก็ยังไม่มีข้อมูลใหม่ใดๆต่อมาทีมของมาโกโตะได้ประชุมกันเรื่องการออกอากาศในเขตพื้นที่ที่คาดว่าจะเกิดเหตุฆาตกรรมโฮรัสมาโกโตะจึงตัดสินใจเปิดคลิปที่เธอได้มาในวันนั้นให้ทุกคนในทีมได้ดูโนดะหันมาถามทันทีว่าคลิปนี้ได้มาจากที่ไหนมาโกโตะตอบว่าได้มาจากชาวบ้านในย่านนั้นแต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้จริงหรือไม่อีกทั้งการนำคลิปออกอากาศก็ยังไม่ควรทำเพราะแม้แต่การเบลอหน้าก็ไม่สามารถทำได้สักพักโนดะจึงตัดสินใจปิดการประชุมทันทีพร้อมบอกให้มาโกโตะตามเขาออกไปคุยที่ห้องเป็นการส่วนตัวโนดะหยิบกระดาษข่าวที่ถูกตัดมาจากหนังสือพิมพ์แล้วยื่นให้มาโกโตะดูเมื่อสายตาของเธอจับไปที่ภาพตรงหน้าก็ถึงกับตกใจทันทีโนดะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าคนในข่าวคนนั้นคือพ่อของฮิโรกิมาโกโตะชะงักไปครู่หนึ่งสีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าก่อนจะพูดออกมาว่าที่แท้เรื่องของแม่ฮิโรกิก็เป็นแบบนี้นี่เองโนดะถามต่อทันทีว่ารูปแบบการฆาตกรรมมันเหมือนกันใช่ไหมล่ะมาโกโตะคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตอบว่าโฮรัสใช่ไหมถ้าอย่างนั้นคดีนี้คนร้ายอาจจะเป็นพ่อของฮิโรกิด้วยโนดะถอนหายใจเบาๆแล้วเอ่ยขึ้นว่า
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ว่าคนร้ายคือใครแต่สิ่งที่ชัดเจนคือตำรวจได้เริ่มตามหาพ่อของฮิโรกิแล้วในฐานะพยานคนสำคัญของคดีมาโกโตะเผื่อคิดย้อนถึงภาพของฮิโรกิที่พยายามวิ่งตามหาความจริงและจับคนร้ายให้ได้เรื่องทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเห็นใจเขามากขึ้นกว่าเดิมตอนนี้เองเธอถึงได้เข้าใจว่าเพราะอะไรฮิโรกิจึงต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวมาตลอดโนดะคิดว่ามาโกโตะจะบอกกับเขาว่าเธอเริ่มกลัวฮิโรกิขึ้นมาบ้างแต่มาโกโตะกลับบอกกับเขาว่าเธออยากเจอกับฮิโรกิขึ้นมาทันทีคำตอบนั้นทำเอาโนดะถึงกับประหลาดใจไปชั่วขณะเธอเอ่ยคำขอบคุณที่เขาบอกเรื่องนี้กับเธอก่อนที่เธอจะเปิดประตูออกไปจากห้องทันทีโนดะทำได้เพียงยืนงงกับท่าทีที่ไม่อาจคาดเดาของเธอหลังจากนั้นความคิดของโนดะก็หวนกลับไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้วันที่เขาได้พบกับชิทาระคันจิเขาถามคันจิว่าตำรวจคอยจับตามองแบบนี้เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมคันจิตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจและนักข่าวอยากให้เขาทรมานเพื่อความสนุกของตัวเองก็เท่านั้นและย้ำชัดว่าเขาจะไม่มีวันยอมเดินตามกรอบที่ถูกวางไว้เด็ดขาดโนดะรีบปฏิเสธทันทีพร้อมกับยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อย่างที่คันจิคิดในขณะเดียวกันตำรวจยังคงสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคันจิพวกเขานำรูปถ่ายของคันจิไปถามคนในพื้นที่ว่าเคยเห็นหน้าเขาหรือเปล่าชายคนนั้นเพียงสายหัวแล้วตอบสั้นๆว่าไม่เคยเห็นทันใดนั้นเองมีชายคนหนึ่งแต่งกายท่าทางน่าสงสัยเดินผ่านไปทำให้ตำรวจเรียกเสียงเข้มให้เขาหยุดชายคนนั้นหันกลับมาเผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้วคือโนดะที่ยืนอยู่ตรงนั้นขณะเดียวกันคันจิกลับใช้จังหวะความวุ่นวายนั้นเดินสวนออกไปจากด้านหลังอย่างเงียบเชียบโดยไม่มีใครทันสังเกตเห็นที่สถานีตำรวจมีการรายงานเข้ามาว่ามีคนพบเห็นคันจิหลายครั้งแถวโรงแรมราคาถูกในย่านฮิโนซึกะความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่นั้นและแล้วคำสั่งก็ดังขึ้นอย่างหนักแน่นวันที่ 5 พฤษภาคมจะมีการส่งกำลังตำรวจ 100 นายเข้าประจำการทั่วทั้งเขตฮิโนซึกะปิดล้อมทุกเส้นทางหนีเพื่อกวาดล้างและตามจับตัวเขาให้ได้โคมิเนะหันไปคุยกับโอกาวะด้วยสีหน้าจริงจังเขาบอกว่าเหมือนทางผู้ใหญ่เริ่มมั่นใจแล้วว่าคนร้ายคือชิตาระคันจิแต่ถึงอย่างนั้นเขาเองก็ยังสงสัยฮิโรกิอยู่ดีโคมิเนะย้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเรื่องเสื้อยืดที่เปื้อนเลือดจากคดีแม่ของฮิโรกิไม่ใช่แค่สิ่งน่าสงสัยแต่มันแทบจะชี้ตรงไปที่ตัวเขาแม้ตอนนี้จะยังไม่มีหลักฐานมัดแน่นแต่ถ้าจับตัวคันจิได้ความจริงทั้งหมดก็คงปรากฏเองฮิโรกิยืนรอทำข่าวอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจจู่ๆอิซึกิก็เดินเข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองก่อนจะยื่นนามบัตรให้เหมือนการแนะนำตัวทั่วไปแต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปทันทีเมื่อสีหน้าของอิซึกิจริงจังขึ้นราวกับมีบางอย่างสำคัญที่จะบอกฮิโรกิเองก็มองด้วยความงุนงงแล้วอิซึกิก็ค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้กระซิบถ้อยคำสั้นๆให้เขาระวังตัวให้มากไม่อย่างนั้นมาโกโตะอาจจะเข้าใจผิดและคิดว่าเขาเองคือคนร้ายที่กำลังถูกตามหาอยู่ก็ได้อิซึกิยังไม่หยุดแค่นั้นเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงกดดันว่าในคดีแม่ของฮิโรกิคนที่เจอศพเป็นคนแรกก็คือเขาเองไม่ใช่หรอฮิโรกิเพียงแค่พยักหน้ารับโดยไม่ปฏิเสธก่อนที่อิซึกิจะรีบเสริมขึ้นมาทันทีว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เขาจะไม่บอกใครทั้งนั้นแม้แต่กับมาโกโตะก็จะเก็บเป็นความลับฮิโรกิตอบกลับด้วยท่าทีที่ดูสบายๆว่าไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังอะไรเธออยู่แล้วอิซึกิจึงพยักหน้าเบาๆก่อนจะรีบขอตัวไปส่งอาหารต่อแต่ทันทีที่อีกฝ่ายลับตาฮิโรกิที่ยังคงยิ้มอยู่เมื่อครู่กลับกำมือบีบนำบัตรของอิซึกิจนยับไม่นานนับโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นสายจากมาโกโตะแต่ฮิโรกิกลับเลือกที่จะไม่รับสายปล่อยให้มันเงียบไปก่อนที่เธอจะส่งข้อความชวนเขาไปที่บ้านของเธอในวันนี้เมื่อมาโกโตะกลับถึงบ้านเธอหยุดมองข้อความที่ส่งไปหาฮิโรกิแต่ก็ยังไร้การตอบกลับกระทั่งก้าวมาถึงหน้าห้องเธอก็ต้องหยุดชะงักทันทีเมื่อพบว่าฮิโรกินั่งรออยู่ตรงนั้น
ความดีใจล้นจนมาโกโตะไม่อาจเก็บไว้ได้อีกเธอกระโจนเข้ากอดเขาแน่นด้วยความคิดถึงรอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าพลางถามว่าเขามาที่นี่ได้ยังไงฮิโรกิตอบเรียบง่ายว่าที่เขามาก็เพราะเธอเป็นคนขอให้เขามาไม่นานนักเธอถามต่อด้วยน้ำเสียงแฝงความกังวลว่าทำไมเขาไม่ตอบกลับข้อความที่เธอส่งไปฮิโรกิตอบเพียงสั้นๆว่าเขามาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ดีหรือไงมาโกโตะถามเขาว่าเขาอยากจับตัวคนร้ายให้ได้ไหมฮิโรกิตอบกลับทันทีด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเพราะสำหรับเขาแล้วคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วมาโกโตะถอนหายใจเบาๆก่อนพูดต่อว่าเธอหวังให้ทุกอย่างจบลงโดยเร็วและอยากช่วยกันทำให้มันสิ้นสุดไปพร้อมกันก่อนที่ฮิโรกิพยักหน้าแล้วรับปากเธอทางด้านโคมิเนะเขาตรงไปที่อพาร์ตเมนต์ของฮิโรกิเพื่อหาข้อมูลเขาหยุดอยู่หน้าห้องก่อนหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาดูแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานทันทีมันคือใบแจ้งพัสดุที่ไม่สามารถนำจ่ายได้ระหว่างมื้ออาหารมาโกโตะเล่าให้ฮิโรกิฟังว่าในวันที่5เธอมีแผนจะไปกับคิโนชิตะและช่างภาพที่ชื่อยูซึอิโดยทั้งหมดจะแบ่งเป็น2ทีมคอยซุ่มดูสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นั้นก่อนจะหันมาถามฮิโรกิว่าแล้ววันนั้นเขาจะทำอะไรต่อฮิโรกิตอบกลับสั้นๆว่าเขาเองก็จะไปซุ่มดูด้วยเหมือนกันเขาหยิบแผนที่ขึ้นมาแล้วอธิบายต่อว่ามาโกโตะควรอยู่ในฝั่งที่2จะปลอดภัยกว่าเพราะพื้นที่กว้างหากเกิดเรื่องขึ้นจริงเธอยังมีทางวิ่งหนีได้แต่ในฝั่งที่1นั้นกลับต่างออกไปเพราะเป็นย่านบ้านคนทางออกมีเพียงซอยตันหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมามาโกโตะอาจจะกลายเป็นเป้าหมายโดยตรงมาโกโตะตอบทันทีโดยไม่ลังเลว่านั่นแหละคือสิ่งที่เธอต้องการคำพูดของเธอทำให้ฮิโรกิรีบหยุดทันทีว่านั่นมันอันตรายเกินไปมาโกโตะจึงหันมาขอโทษเขาที่เผลอพูดแบบนั้นออกมาฮิโรกิถามย้ำอีกครั้งว่าช่างภาพที่ไปด้วยเป็นผู้ชายใช่ไหมมาโกโตะพยักหน้าและตอบว่าใช่เขากำชับว่าเธอต้องไปกับเขาคนนั้นเท่านั้นก่อนฮิโรกิจะบอกกับเธอว่าเขาจะไปถึงที่นั่นประมาณ2 ทุ่มพร้อมเตือนให้มาโกโตะดูแลตัวเองให้ดีจนกว่าเขาจะไปถึงมาโกโตะเพียงยิ้มตอบกลับอย่างอ่อนโยนเมื่อถึงวันที่5พฤษภาคมมาโกโตะและทีมงานก็ลงพื้นที่ตามแผนที่วางไว้เธอมอบหมายให้คิโนชิตะไปยังย่านที่1ตามที่ฮิโรกิเคยบอกไว้แต่คิโนชิตะกลับปฏิเสธทันทีเขาอ้างว่าย่านนั้นเป็นย่านบ้านคนที่เงียบวังเวงและน่ากลัวเกินไปมาโกโตะได้ยินเช่นนั้นจึงตัดสินใจจะไปที่ย่านที่1ด้วยตัวเองระหว่างที่กำลังเตรียมตัวยูซุอิซึ่งเป็นช่างภาพก็พร้อมจะออกไปกับเธอทว่าคิโนชิตะยังไม่เลิกกังวลเขาขอใช้เพียงสมาร์ทโฟนในการถ่ายแทนเพราะเขาไม่ถนัดใช้กล้องดิจิตอลจริงๆสุดท้ายแผนทั้งหมดก็เปลี่ยนไปโดยไม่ทันตั้งตัวกลับกลายเป็นว่ามาโกโตะต้องลงพื้นที่เสี่ยงอันตรายในย่านที่1เพียงลำพังและช่างภาพต้องไปกับคิโนชิตะแทนมาโกโตะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความหาฮิโรกิบอกให้เขารีบมาถึงที่นี่โดยเร็วแต่ไม่นานนักฝนก็เริ่มโปรยลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัวฮิโรกิที่กำลังเดินมาในชุดกันฝนหยุดชั่วครู่เขาหยุดอ่านข้อความจากมาโกโตะที่ส่งเข้ามาด้วยสายตาเฉยชาขณะเดียวกันโอกาวะและโคมิเนะก็กำลังซุ่มเฝ้าตามจุดที่ได้รับมอบหมายต่างรายงานว่าบริเวณที่พวกเขาอยู่ยังไม่มีสิ่งผิดปกติให้พบเห็นอีกด้านหนึ่งคันจิเองก็กำลังจับตามองตำรวจที่กระจายกำลังซุ่มดูเขาอยู่ด้วยสายตาอย่างรู้ทันส่วนอิซึอิยังคงส่งอาหารอย่างไม่หยุดหย่อนไม่ต่างจากโลกภายนอกที่ดำเนินต่อไปตามปกติขณะที่มาโกโตะกำลังบันทึกภาพไฟที่กล้องกลับไม่ติดขึ้นมาเสียอย่างนั้นความกังวลเริ่มเข้ามาเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแต่ก็ยังไม่มีข้อความตอบกลับจากฮิโรกิเลยเธอตัดสินใจกดโทรหาเขาทันทีแต่กลับพบว่าเครื่องถูกปิดไปแล้วในจังหวะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคิโนชิตะโทรเข้ามาพอดีเขาบอกว่ายูซุอิบ่นว่าเจ็บเข่ามากอยากกลับบ้านเต็มทีคิโนชิตะบอกกับเขาว่ายังไงก็ต้องอดทนเพราะนี่คือวันสำคัญ
มาโกโตะเลยถามคิโนชิตะว่าฝั่งที่เขาเฝ้าเป็นยังไงบ้างเขาตอบกลับมาว่าฝนตกหนักมากจนแทบไม่มีใครผ่านไปมาเลยมาโกโตะพยักหน้าก่อนบอกว่าฝั่งของเธอก็เงียบไม่ต่างกันก่อนวางสายมาโกโตะบอกกับคิโนชิตะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้รีบโทรหาเธอทันทีเขารับปากก่อนที่สายจะถูกตัดไปไม่นานหลังจากนั้นมาโกโตะกลับได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากด้านข้างเธอชะงักเล็กน้อยแล้วหันไปมองก่อนจะเห็นชายคนหนึ่งสวมชุดกันฝนกำลังเดินชนจักรยานจนล้มเสียงดังด้วยสัญชาตญาณนักข่าวเธอรีบกดบันทึกที่กล้องวิดีโอไว้ทันทีจากนั้นก็ค่อยๆก้าวตามทางที่เขามุ่งหน้าไปมาโกโตะเดินตามเสียงไปจนถึงมุมหนึ่งแต่กลับไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นเลยเธอถอนหายใจอย่างโล่งอกทว่าเพียงแค่หันไปอีกด้านหนึ่งก็พบชายสวมชุดกันฝนยืนจ้องมองเธอเขม็งอยู่ไม่ไกลสัญชาตญาณนักข่าวทำงานทันทีทยกกล้องขึ้นกดถ่ายอัตโนมัติก่อนจะค่อยๆเดินตรงเข้าไปถามเขาเสียงเรียบว่าเขามาทำอะไรที่นี่แต่แทนที่จะตอบชายคนนั้นกลับยกมีดในมือขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วรีบพุ่งตรงเข้ามาหาเธอทันทีมาโกโตะตกใจสุดขีดเธอหันหลังวิ่งหนีเขาไล่ตามไม่หยุดความกดดันบีบคั้นจนลมหายใจเธอแทบขาดเธอหลบเข้าหลังกำแพงคิดว่ารอดแล้วแต่กลับไม่ทันตั้งตัวชายคนนั้นโผล่มาจากด้านข้างและฟาดมีดเข้าใส่มาโกโตะล้มลงไปกับพื้นในจังหวะคับขันก่อนที่คมมีดจะปักลงใส่เธอคว้ามือเขาไว้ได้ทันแต่คมมีดก็เฉียดจนบาดแขนเธอเลือดซึมออกมาชายคนนั้นไม่ยอมถอยยกมีดแทงใส่เธออีกครั้งแล้วมาโกโตะก็ต้องกัดฟันคว้ามือเขาไว้เต็มแรงเพื่อเอาชีวิตรอดจากวินาทีเป็นตายตรงหน้าเสียงไซเรนของตำรวจดังแว่วขึ้นมาชายปริศนาชะงักเล็กน้อยก่อนจะรีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วทิ้งมาโกโตะนอนหอบหายใจอยู่บนพื้นสายตาเธอเหลือบมองไปทันใดนั้นก็สังเกตเห็นรองเท้าที่เขาสวมมันเป็นคู่ที่จำได้ชัดเจนมาโกโตะควานหากล้องก่อนจะจับมันขึ้นมาอย่างทุลักทุเลความเจ็บจากบาดแผลยังคงแล่นไปทั่วแขนไม่นานนักเสียงสีเท้าหนักๆก็ดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเธอหันไปมองอย่างหวาดระแวงและสิ่งที่เห็นก็คือรองเท้าคู่เดิมนั้นคู่เดียวกับที่ชายสวมชุดกันฝนใส่กำลังวิ่งตรงเข้ามาหาเธออีกครั้งเสียงกรีดร้องของมาโกโตะดังสะท้อนไปทั่วก่อนที่เสียงคุ้นเคยของฮิโรกิจะดังขึ้นบอกตัวตนของเขารีบพุ่งเข้ามากอดเธอไว้แน่นด้วยความร้อนรนทันทีที่สายตาเขาเห็นบาดแผลบนแขนของเธอเลือดสดที่ไหลไม่หยุดทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นความตกใจความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาฮิโรกิรีบห้ามเลือดให้เธอพลางพร่ำเอ่ยคำขอโทษไม่หยุดราวกับจะโทษตัวเองทุกวินาทีที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาโกโตะยังคงจมอยู่กับความหวาดกลัวและสงสัยเธอไม่ได้เอ่ยคำใดทำได้เพียงมองใบหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกังวลหลังจากเหตุการณ์ระทึกมาโกโตะกับฮิโรกิเดินออกจากซอยที่เพิ่งเกิดเหตุขณะเดียวกันโคมิเนะและโอกาวะก็มาถึงพอดีโคมิเนะรีบพุ่งตรงไปหามาโกโตะเขากอดเธอไว้แน่นทันทีด้วยความโล่งอกปนโกรธก่อนจะเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเครือว่าทำไมเธอถึงเลือกทำเรื่องเสี่ยงอันตรายแบบนี้จากนั้นสายตาของโคมิเนะก็เหลือบไปมองฮิโรกิก่อนจะเอ่ยประชดเบาๆว่าฮิโรกิคงเป็นคนแรกที่เจอเธออีกแล้วใช่ไหมฮิโรกิไม่ตอบโต้เพียงแค่มองกลับด้วยสายตานิ่งเฉยไม่แสดงอารมณ์ใดๆโคมิเนะยังคงไม่ยอมจบเขาแสดงท่าทีแข็งกร้าวตั้งคำถามกับฮิโรกิอย่างกดดันว่าถ้าบอกว่าห่วงจริงแล้วตอนนั้นทำไมถึงไม่อยู่ตรงนั้นและกำลังทำอะไรอยู่กันแน่มาโกโตะรีบก้าวเข้ามาห้ามเธอพยายามบอกให้โคมิเนะใจเย็นเธอย้ำชัดว่าทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของฮิโรกิยืนนิ่งสายตาเยือกเย็นโดยไม่ตอบกลับสักคำความเงียบของเขายิ่งทำให้โคมิเนะเดือดดาลเข้ามากระชากคอเสื้อของเขาอย่างแรงโอกาวะรีบเข้ามาขวางทันทีเขาคว้าแขนโคมิเนะไว้แน่นพร้อมทั้งเตือนสติไม่ให้เอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับหน้าที่ก่อนจะหันไปบอกมาโกโตะให้รีบไปทำแผลเสียก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยกันอีกครั้งมาโกโตะเดินตรงไปยังรถพยาบาลเจ้าหน้าที่รีบเข้าตรวจแผลให้เธอ
มัตสึโอกะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็รีบเข้ามาผลักตัวเขาออกทันทีก่อนจะรีบถ่ายรูปบาดแผลของมาโกโตะเก็บไว้เป็นหลักฐานมาโกโตะหันไปถามโคมิเนะด้วยน้ำเสียงกังวลว่าสรุปแล้วคดีวันนี้ล้มเหลวไปแล้วใช่ไหมโคมิเนะตอบเธอว่าก็น่าจะใช่คำตอบนั้นทำให้มาโกโตะโล่งใจขึ้นมาทันทีขณะเดียวกันมัตสึโอกะก็เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับมีดที่ใช้เขาบอกว่าใบมีดไม่คมมากน่าจะเกิดจากการใช้งานมาแล้วบางทีอาจมีเศษไขมันติดอยู่บนใบมีดทำให้ความคมลดลงและอาจต้องนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนถึงจะสรุปได้มาโกโตะหันไปมองด้วยแววตาเคร่งเครียดก่อนจะเอ่ยถามกลับไปว่านั่นหมายความว่าคดีฆาตกรรมครั้งที่5อาจจะเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมทางด้านโคมิเนะและโอกาวะกำลังดูภาพวิดีโอที่มาโกโตะถ่ายได้มาโกโตะอธิบายว่าตัวเธอเองก็ไม่เห็นหน้าเขาแน่ชัดอาจเป็นเพราะคนร้ายสวมหน้ากากและในวิดีโอก็ไม่สามารถบอกอะไรได้มากโคมิเนะจึงขอสำเนาวิดีโอเพื่อเอาไปวิเคราะห์ใบหน้าแต่มาโกโตะบอกว่าเธอจะให้หลังออกอากาศแล้วเท่านั้นโอกาวะถามต่อว่าได้ยินเสียงคนร้ายไหมมาโกโตะตอบว่าเขาไม่พูดอะไรเลยแต่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายเพราะแรงเยอะมากโอกาวะยังถามต่ออีกว่ามีอะไรที่สังเกตเห็นนอกจากเสื้อกันฝนไหมมาโกโตะตอบทันทีว่าน่าจะเป็นถุงมือยางสีดำเธอชะงักไปเล็กน้อยเมื่อเธอสังเกตเห็นรองเท้าที่คนร้ายใส่มันเหมือนกับที่ฮิโรกิใส่แต่เธอไม่ได้บอกตำรวจไปทางด้านฮิโรกิที่ถูกเชิญตัวเข้ามาในห้องสืบสวนบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันโคมิเนะเริ่มต้นด้วยคำถามทันทีว่าในตอนที่มาโกโตะถูกทำร้ายเขาอยู่ที่ไหนและกำลังทำอะไรอยู่ฮิโรกินั่งนิ่งสีหน้ามีเพียงรอยยิ้มบางๆราวกับไม่ได้หวั่นไหวต่อแรงกดดันเขาตอบเพียงว่าในเวลานั้นเขากำลังทำข่าวอยู่และไม่สามารถเปิดเผยแหล่งข่าวได้โคมิเนะสวนกลับทันควันว่าถ้าบอกไม่ได้ก็เท่ากับไม่มีข้อแก้ตัวแต่ฮิโรกิก็ยังคงตอบด้วยท่าทีมั่นคงว่านั่นก็ถูกเพราะบนโลกนี้ยังมีบางสิ่งที่เขาจำเป็นต้องปกป้องเอาไว้โคมิเนะถามต่อว่าเขาเป็นคนตามคดีนี้มาตลอดและยังเป็นคนตั้งชื่อคดีว่าดวงตาโฮรัสด้วยดูเหมือนเขาจะมีความผูกพันกับมันมากเป็นพิเศษฮิโรกิจึงสวนกลับทันทีด้วยแววตามุ่งมั่นว่านั่นก็จริงเพราะเขาอยากจะจับคนร้ายให้เร็วที่สุดโอกาวะยังคงทำหน้างุนงงเธอบอกออกมาว่าแบบนี้ยิ่งไม่เข้าใจเขาไปใหญ่ฮิโรกิได้ยินก็หันมาถามกลับทันทีว่าเธอหมายความว่ายังไงโอกาวะจึงอธิบายชัดเจนว่าวันนี้เป็นวันที่คาดว่าจะเกิดเหตุแต่เขากลับไปทำข่าวเรื่องอื่นแทนฮิโรกิทำเพียงยักไหล่ตอบกลับอย่างสบายๆว่านั่นแหละถึงบอกไม่ได้โอกาวะเธอเอ่ยขึ้นทันทีว่าทำไมถึงยังใส่คู่นี้อยู่ฮิโรกิตอบอย่างไม่ลังเลว่าเพราะมันใส่สบายแล้วพอดีกับเท้าด้วยโอกาวะถอนหายใจเบาๆก่อนจะถามกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าทั้งที่เขารู้ว่ารองเท้านี้มันเหมือนกับของคนร้ายใส่แล้วทำไมเขาถึงไม่คิดจะทำตัวให้ดูปกติไว้บ้างฮิโรกิถึงกับหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินคำถามนั้นก่อนจะย้อนถามพวกเขาว่าปกติที่ว่าหมายถึงอะไรกันแน่ทั้งโคมิเนะและโอกาวะทำสีหน้าสับสนไม่เข้าใจสิ่งที่เขาต้องการสื่อเขาตั้งคำถามว่าปกติที่ว่าคือใครๆก็จะไม่ใส่รองเท้าเหมือนกับคนร้ายหรือปกติที่ใครๆไม่รู้ข้อมูลที่ตำรวจยังไม่เปิดเผยหรือว่าปกติที่ว่าคือปกติที่ใครๆก็ไม่ใช่ลูกชายของฆาตกรคำพูดนั้นทำให้ทั้งโคมิเนะและโอกาวะถึงกับนิ่งงันไปชั่วขณะบรรยากาศหนักอึ้งปกคลุมทั่วห้องก่อนที่ฮิโรกิจะคลี่ยิ้มบางๆออกมาราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความเงียบงันที่ตัวเองสร้างขึ้นทางตำรวจได้คืนของทั้งหมดกับฮิโรกิโอกาวะบอกว่าของที่เขาพกมาไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยแต่โคมิเนะกลับมองว่าเขาก็ยังน่าสงสัยอยู่ดีแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันเธอเสริมว่าตอนที่มองหน้าฮิโรกิในเวลาที่เขาห่วงมาโกโตะเขาดูเหมือนผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งจริงๆก่อนที่เธอจะแซวเล่นขึ้นมาว่าหน้าของโคมิเนะก็ไม่ต่างกันเลย
หลังจากฮิโรกิเดินออกมาจากสถานีตำรวจมือถือของเขาแจ้งมิสคอลจากมาโกโตะเขาคิดจะโทรกลับหาเธอแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กดโทรที่ออฟฟิศคิโนชิตะเดินเข้าออฟฟิศกับมาโกโตะเขาร้องไห้พร้อมกับโทษตัวเองอย่างหนักว่าถ้าเขาไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นแทนมาโกโตะคงไม่ต้องเสี่ยงและคงไม่บาดเจ็บแบบนี้ความสะเทือนใจทำให้เสียงเขาสั่นเผลอพูดออกมาว่าหากมาโกโตะต้องตายไปจริงๆเขาจะทำยังไงมาโกโตะเรียบเข้ามาปลอบเขาพยายามบอกให้คิโนชิตะหยุดโทษตัวเองยืนยันเสียงอ่อนว่าเธอไม่เป็นไรจริงๆทางด้านโนดะกับซากิกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือดโนดะยืนกรานว่ามาโกโตะควรออกอากาศเรื่องการเจอคนร้ายในครั้งนี้เพราะนี่คือสกู๊ปสำคัญที่ห้ามปล่อยให้หลุดมือไปขณะที่ซากิกลับไม่เห็นด้วยเธออยากให้มาโกโตะหยุดทำงานและกลับไปพักผ่อนก่อนหลังจากผ่านเหตุการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตมาแต่โนดะก็ไม่ยอมถอยเขาสวนกลับทันทีว่าถ้าเป็นซากิเองในฐานะนักข่าวที่ได้สกู๊ปใหญ่ขนาดนี้จะยอมส่งต่อให้คนอื่นทำแล้วตัวเองกลับบ้านจริงๆงั้นหรอเขาย้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าคนที่เจอเหตุการณ์ด้วยตาตัวเองต้องเป็นคนเล่าออกมาเองไม่งั้นสิ่งที่เธอเสี่ยงชีวิตมามันจะมีความหมายอะไรมาโกโตะตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าเธออยากเป็นคนที่ออกอากาศเองและยังยืนยันว่าอยากตัดต่อคลิปนี้ด้วยมือของตัวเองเพื่อถ่ายทอดทุกคำพูดออกไปจากใจจริงๆซากิหันมาถามเธอตรงๆว่าแน่ใจแล้วหรือว่าทำไหวมาโกโตะพยักหน้ารับทันทีแววตาแน่วแน่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเธอหลังจากนั้นโนดะเรียกมาโกโตะเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวเขาถามตรงๆว่าคนร้ายที่เธอเจอนั้นใช่ชิทาระคันจิหรือเปล่าแต่มาโกโตะตอบเพียงว่าเธอเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันในสตูดิโอตัดต่อคิโนชิตะนั่งมองหน้าจอก่อนจะถามขึ้นมาเขารู้สึกแปลกใจที่ตำรวจสอบปากคำฮิโรกิอย่างละเอียดขนาดนั้นเพราะตามปกติแค่สอบถามสั้นๆในพื้นที่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วแต่ครั้งนี้กลับต่างออกไปจนเขาอดสงสัยไม่ได้ความคิดของมาโกโตะพลันหวนกลับไปถึงเหตุการณ์คืนนั้นตอนที่เธอส่งข้อความและพยายามโทรหาเขาแต่ไม่ติดภาพรองเท้าที่เขาใส่ซ้ำกับคนร้ายรวมถึงคำพูดของโคมิเนะที่ย้ำว่าฮิโรกิเป็นคนแรกที่เจอเธออีกครั้งในเวลาเดียวกันฮิโรกิเดินเข้าไปที่ตู้รับฝากของเขาเปิดประตูตู้ด้วยท่าทีเรียบนิ่งข้างในนั้นมีเสื้อคลุมที่เปียกและเขากำลังเก็บถุงมือที่เปื้อนเลือดทิ้งกระทั่งถึงวันออกอากาศเสียงโทรศัพท์ของมาโกโตะก็ดังขึ้นปลายสายคือโคมิเนะเขาติดต่อมาเพื่อบอกบางสิ่งบางอย่างกับเธอน้ำเสียงจริงจังจนทำให้มาโกโตะเผลอชะงักไปจนกระทั่งถึงเวลาออกอากาศทุกคนได้เห็นภาพวิดีโอของคนร้ายที่พยายามทำร้ายมาโกโตะพิธีกรหันไปถามเธอว่าผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับคดีทั้ง4คดีที่ผ่านมาใช่หรือไม่มาโกโตะตอบอย่างใจเย็นแต่แฝงความหนักใจว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้แน่ชัดแต่จากข้อมูลล่าสุดผลตรวจ DNA บนแผลของเธอพบ DNA ของผู้หญิงอีกคนซึ่งเป็นหมู่เลือดกรุ๊ป A ติดอยู่นั่นหมายความว่าบางทีคดีที่5อาจเกิดขึ้นแล้วเธอพยายามกล่าวขอโทษต่อหน้ากล้องเพราะไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ฮิโรกิที่ดูอยู่เห็นเธอแจ้งข่าวออกมาแบบนั้นก็รู้สึกผิดหวังที่เหตุการณ์ฆาตกรรมได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อมาโกโตะออกจากออฟฟิศเพื่อกลับบ้านเธอเห็นฮิโรกิยืนรออยู่ข้างหน้าและไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจเธอบอกกับเขาว่าขาอ่อนแรงไปหมดแล้วเพราะความตึงเครียดทั้งหมดเมื่อครู่นี้คลายลงไปแล้วฮิโรกิปลอบใจเธออย่างอ่อนโยนบอกว่ามันน่ากลัวจริงๆมาโกโตะร้องไห้ไปพร้อมกับพยักหน้าและยอมรับว่าใช่มันน่ากลัวมากเธอคิดว่าอาจจะถูกฆ่าไปแล้วฮิโรกิเช็ดน้ำตาให้เธอพร้อมชมว่าเธอทำได้ดีแล้วก่อนจะชวนเธอกลับบ้านพร้อมกับแบกเธอขึ้นหลังระหว่างทางกลับบ้านมาโกโตะถามฮิโรกิว่าตอนนั้นเขาหายไปไหนทั้งที่เป็นวันสำคัญแบบนี้เขาบอกว่าแหล่งข่าวของเขาเป็นพวกยาคุซ่าเรียกตัวไปเจอแต่ไม่ยอมปล่อยให้กลับมาโกโตะบอกกลับไปว่าแต่จริงๆแล้วเธอกลัวมากกว่าที่คิดฮิโรกิรีบขอโทษเธอทันที
ไม่นานแม่ของมาโกโตะโทรเข้ามาฮิโรกิบอกให้เธอติดต่อกลับทันทีเพราะแม่คงเป็นห่วงมากเธอตอบว่าเพิ่งคุยกันไปหลังออกอากาศและแน่นอนว่าถูกดุอย่างหนักฮิโรกิพยักหน้าแล้วบอกว่านั่นก็ไม่แปลกเพราะใครๆที่อยู่ในครอบครัวเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมแบบนี้ก็ไม่มีใครอยู่เฉยได้มาโกโตะโทษตัวเองที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงเพราะชีวิตของเธอไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียวฮิโรกิปลอบเธอว่าก็เพราะเธอเป็นคนสำคัญทุกคนถึงเป็นห่วงใครๆก็รักมาโกโตะเธอตอบกลับด้วยความมั่นใจว่าเธอเองก็ไม่อยากให้คนสำคัญของเธอต้องเสียใจและโชคดีที่เธอยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่เธอจะพูดทิ้งท้ายว่าคนสำคัญของเธอก็คือฮิโรกิด้วยฮิโรกิได้ยินดังนั้นก็หยุดเดินทันทีมาโกโตะรู้สึกโล่งใจขึ้นมากและพูดด้วยรอยยิ้มอย่างกล้าๆกลัวๆว่าเธอชอบเขาฮิโรกิยิ้มบางๆพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าเขาจะปกป้องมาโกโตะเองและจะปกป้องเธอแน่นอนมาโกโตะยิ้มกว้างตอบกลับอย่างมั่นใจเช่นกันว่าเธอก็จะปกป้องฮิโรกิเหมือนกันเมื่อมาโกโตะกลับมาถึงหน้าบ้านอาโออิที่รออยู่ตรงนั้นรีบวิ่งมาถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นมาโกโตะยิ้มบางๆและตอบว่าขาเธออ่อนแรงเดินไม่ไหวซึ่งทำให้อาโออิรู้สึกโล่งใจมากเขาถามต่อถึงบาดแผลของเธอมาโกโตะบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเย็บ8เข็มและไม่ลึกมากอาโออิบอกว่าเธอซื้อข้าวมากินด้วยกันจะเกะกะไหมแต่มาโกโตะและฮิโรกิต่างบอกว่าไม่เป็นไรก่อนที่อาโออิจะขอถ่ายรูปทั้งคู่เป็นที่ระลึกเมื่อค่ำลงคันจิปรากฏตัวขึ้นเขายืนมองหน้าอพาร์ตเมนต์ของมาโกโตะอยู่ไกลๆเช้าวันถัดมามาโกโตะนัดพูดคุยกับโคมิเนะเธอถามเขาว่าทำไมถึงสนใจฮิโรกิขนาดนั้นทั้งที่ตำรวจสงสัยพ่อของเขาอยู่คำถามนั้นทำให้โคมิเนะตกใจอย่างเห็นได้ชัดเขาไม่คิดว่าเธอจะรู้เรื่องนี้มาโกโตะสวนทันทีว่าเรื่องของฮิโรกิไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรสักหน่อยโคมิเนะพูดด้วยความใจเย็นขึ้นว่ารองเท้าที่ฮิโรกิใส่มันตรงกับคนที่ทำร้ายเธอและเขาก็เป็นห่วงเธอมากมาโกโตะจ้องหน้าเขาก่อนจะบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าฮิโรกิเป็นคนใจดีมากเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาทำให้เขาต้องเจอความยากลำบากมาก่อนและตอนนี้เธอก็ชอบฮิโรกิหลังพูดจบมาโกโตะเดินจากไปทิ้งโคมิเนะยืนอยู่ด้วยความกังวลตรงนั้นก่อนที่โคมิเนะจะปรึกษากับโอกาวะเขากำลังคิดอยู่ว่าควรพูดกับมาโกโตะให้เข้าใจง่ายขึ้นยังไงเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่สังเกตว่าฮิโรกินั่นแหละคือคนที่น่าสงสัยที่สุดโอกาวะตอบเพียงว่าอาจเป็นเพราะความรักทำให้หัวใจเธอหลงเข้าไปในความมืดและบางทีเธออาจคิดแบบนั้นอยู่ด้วยก็ได้แต่ก็ไม่มีใครรู้แน่นอนนอกจากเธอสักพักโอกาวะรับสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาก่อนจะหันมาบอกกับโคมิเนะว่าพบศพรายที่5แล้วเมื่อมาโกโตะเดินเข้ามาในออฟฟิศโนดะรีบเข้ามาแสดงความยินดีพร้อมบอกว่าเรตติ้งของรายการขึ้นไปถึง 5.8% ทำให้มาโกโตะดีใจจนดวงตาเป็นประกายทางด้านอาโออิที่อยู่ในโรงพยาบาลเธอกำลังเปิดดูรูปที่ถ่ายกับมาโกโตะและฮิโรกิเพื่อจะส่งให้มาโกโตะทันใดนั้นโทโกะที่เป็นเพื่อนร่วมงานของอาโออิที่เห็นรูปนั้นถึงกับตกใจและถามว่าทำไมอาโออิถึงรู้จักฮิโรกิก่อนที่เธอจะบอกว่าฮิโรกิคือแฟนเก่าของเธอและเป็นแฟนเก่าที่โหดที่สุดในชีวิตอาโออิได้ยินอย่างนั้นถึงกับตกใจสุดขีดที่บ้านผู้เสียชีวิตรายที่5ดวงตาของศพยังคงใส่คอนแทคเลนส์เหมือนทุกครั้งโคมิเนะและโอกาวะมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ครั้งที่5ก็เกิดขึ้นจริงทางด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเมื่อเห็นบาดแผลถึงกับดีใจเพราะพบหลักฐานใหม่นั่นคือรอยเข็มฉีดยาที่ชัดเจนทางด้านฮิโรกิกำลังเปิดกล่องพัสดุออกมาและพบว่าภายในนั้นมีเข็มฉีดยาอยู่ระหว่างนั้นมาโกโตะก็โทรเข้ามาพอดีแต่เขากลับเลือกที่จะไม่รับสายเธอแล้วตกลงฮิโรกิเป็นใครกันแน่เขาจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงหรือไม่ต้องติดตามกันต่อในตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ